โรหมู่เกาะที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสุดอันซีนซ่อนตัวอยู่ห่างไกลจากชุมชนมากมายแต่การจะเข้าถึงความสวยงามนั้นจำเป็นต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมอย่าบอกนะว่าอันนู้นอ่ะโอ๊ยเหนื่อยนอกจากความสวยงามเสน่ห์ของที่นี่คือความเงียบคนน้อยเลือกมุมถ่ายรูปได้แบบไม่ติดใครบางจุดนี่เหมือนจะมีแค่แป้งกับจอเที่ยวกันอยู่2 คนเท่านั้นเลยและด้วยภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์หมู่เกาะแห่งนี้มักจะถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ดังและแล้วเราก็มาถึงหลุมศพของเจมส์บอนด์จอร์จกับแป้งเลือกเดินเทรลสั้นๆ3เส้นทางครับทั้งประภาคารที่สุดแสนจะโดดเดี่ยวทะเลสาบลอยอยู่เหนือมหาสมุทรจุดชมวิวบนสันเขาที่เงียบสงบรับรองว่าคุ้มเหนื่อยแน่นอนโอ้โหมันเละแล้วมันลึกถ้าแป้งมาได้ทุกคนก็มาได้ค่ะไปไหนเนี่ยวันนี้พาไปเดินอะไรออกกำลังกายสัก1-2 ชั่วโมงไปดูทะเลสาบเสียงไปเส้นทางแรกอยู่ที่เกาะวาก้าครับเราจะไปชมทะเลสาบไลท์ทิววัตทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดบนหมู่เกาะแฟโรเส้นทางไปกลับรวม7 กิโลเมตรใช้เวลาปกติประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งว้าวฝนตกแล้วโอ้ยเอาผ้าคลุมหัวไหมโอ้ยครูไปหน่อยฝนตกอีกไกลไหมจอร์จเพราะว่า1 ชั่วโมงเวอร์บ้างดูใน Google Map แค่36 นาทีเท่านั้นแหละแต่จะเป็นเพสฝรั่งถ้าไม่สวยนะจอร์จจะตีแล้วนะเราโชคดีที่จู่ๆแดดก็ออกซึ่งเป็นเรื่องปกติของการมาเที่ยวที่นี่ที่ต้องเจออากาศแปรปรวนสมฉายา The Land of Maybe จริงๆอย่าบอกนะว่าอันนู้นอ่ะคนอื่นเขาไปถึงกันหมดแล้วเนี่ยไอ้นู่นนะนิดเดียวยังไงเห็นคนตัวเล็กอยู่นู่นไหนนะไปต่อโอ๊ยเหนื่อยเส้นทางช่วงแรกเดินง่ายเรียบๆแต่จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆเพื่อขึ้นไปยังจุดชมวิวสูงสุดที่จะเห็นทะเลสาบอยู่สูงกว่ามหาสมุทรไปยังไปที่จริงทะเลสาบอยู่สูงกว่ามหาสมุทรแค่30 เมตรเท่านั้นนะครับแต่เพราะยอดเขาที่เห็นมันสร้างภาพลวงตาให้ดูสูงกว่าความเป็นจริงนี่เป็นอีก1 วิวพอยท์ที่เป็นสัญลักษณ์ของหมู่เกาะแฟโรนั่งชมวิวดื่มด่ำกับบรรยากาศสักระยะหนึ่งก็ได้เวลาอาหารกลางวันครับที่นี่ไม่มีร้านอาหารไม่มีห้องน้ำไม่มีถังขยะนะครับทุกอย่างต้องเตรียมมาเองเพราะความเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาไม่มีถังขยะเราก็ต้องเอาขยะมาเองจากเกาะวาก้าเราขับรถข้ามไปที่เกาะคาวสวิกเพื่อจะขึ้นเรือข้ามไปที่เกาะคาวซอยแล้วก็ต้องนั่งรถบัสต่อไปยังจุดหมายที่ชื่อว่าคาลัวไลท์เฮาส์เส้นทางนี้ใช้เวลาเดินประมาณ1 ชั่วโมงค่ะทางเดินยากพอสมควรค่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆและพื้นลาดเอียงเพราะเป็นการไต่เขาขึ้นไปตลอดทางจะมีน้องแกะคิ้วๆมารอต้อนรับในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางภาพที่อยู่ตรงหน้าคือประภาคารที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกจริงๆไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆนอกจากอาคารหลังเล็กๆนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มอยู่ห่างกันจนรู้สึกว่ามีเราอยู่แค่2 คนแต่มุมที่เป็นสัญลักษณ์ของประภาคารแห่งนี้ต้องเดินออกไปตามสันเขาแล้วมองย้อนกลับมาแต่สภาพอากาศในวันนี้
ลมแรง ฝนตก จนแป้งกับจอร์จแทบจะยืนไม่อยู่ เราก็เลยไม่เสี่ยงเดินออกไป สมชื่อ The Land of Maybe อีกแล้วค่ะ พามาทำไมเนี่ย ดูผมบ้างดิ ทำไม เนี่ยต้องไม่สนใจผมบ้างเลยบ้าง ผมปิ้ว โอ้โหต้องม้วนผมมาตั้งแต่เช้าเนี่ย แล้วจะมาเที่ยวอย่างนี้จะม้วนผมทำไมเล่า ก็บอกว่าซัมเมอร์ ซัมเมอร์กี่โมงดู ต้องใส่ถุงมือด้วย ไฮไลท์สำคัญอีกจุดอยู่ฝั่งตรงข้ามของประภาคารครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ถ่ายทำฉากสุดท้ายของ No Time to Die สายลับ 007 ที่จบชีวิตที่นี่ และแล้วเราก็มาถึงหลุมศพของเจมส์บอนด์ 1962 ถึง 2021 เป็น 007 ภาคสุดท้ายของ Daniel Craig แล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนนักแสดงแล้ว แต่ว่าก็เป็นเจมส์บอนด์ที่คนชอบมากที่สุดคนหนึ่งนะ จริงๆ ตอนแรกเหมือนคนจะต่อต้านนะ Daniel Craig ด้วยความที่อาจจะหล่อสู้เพียสบอสแมนไม่ได้ แต่ว่ามันแสดงแบบดิบเถื่อนดีที่เป่ง ก็น่าเสียดาย แล้วก็ฉากจบของภาคสุดท้ายมันก็รู้สึกจะมาถล่มตรงนี้มั้ง เหมือนกับยอมตายอะไรทั้งอย่างจำตอนจบไม่ได้แล้วเคยดูเหมือนกัน เส้นทางสู่ประภาคารคาลัวไลท์เฮาส์แม้จะอยู่ไกลจากเกาะหลัก ต้องนั่งเรือข้ามเกาะต่อรถบัสแล้วก็เดินต่ออีก แต่เมื่อแลกกับบรรยากาศความเงียบสงบที่พบแล้ว มันเป็น 6 ชั่วโมงแห่งความทรงจำที่ไม่ลังเลจะแนะนำว่าถ้ามาเที่ยวหมู่เกาะแฟโรห้ามพลาดสถานที่แห่งนี้เด็ดขาด เป้าหมายต่อไปเป็นเส้นทางที่เดินง่ายที่สุดใน 3 เส้นทางเดินเทรลที่จอร์จกับแป้งเลือกครับ เราจะไปจุดชมวิวที่ชื่อว่าฮามิดทวาบนเกาะเอสเตอรอยด์ระยะทางไม่ถึง 2 กิโล โอ้ไม่เห็นกระจับกระเฉงเหมือนในรูปถ่ายที่ชาวเน็ตเห็นเลย โถว่าแต่คนอื่น กระฉับกระเฉงมากล่ะ ยากตรงไหน ทางเดินส่วนใหญ่ไม่ชัน แต่อุปสรรคคือโคลนครับ หลังจากฝนเพิ่งจะหยุดไปไม่นาน มันเละโอ้โห เหยียบไปเลย โอ้ย มันโอ้โห มันเละแล้วมันลึก โอ้ยตรงนี้เดินนิดเดียวเองโคตรคุ้ม แต่ว่าเละ เละไหมเอ้ยยืนหินก้อนนี้ จอร์จดูยืนหินก้อนนี้แล้วดูอยู่ ยอด เห็นอะไรไหม ตอนวิ่งเนี่ยลมพัดแรงมาพอดี แป้งเสียหมวกไป1 ใบ ลอยร่วงตกเขาไป จะซื้อใบใหม่ให้แป้งที โอเคจ้ะเดี๋ยวกลับไปซื้อให้ แต่ก็นั่นแหละครับปัญหาอุปสรรคระหว่างการเดินทาง ยิ่งทำให้เรามีความทรงจำกับสถานที่นั้นๆ มากขึ้น ที่นี่ถือเป็นจุดชมวิวที่มาง่ายครับ มีเด็กคนชรามาเดินกันหลายกลุ่ม นั่งชมวิวได้เพลินๆ ดูภูเขาและฟาร์มปลาแซลมอนจากมุมสูง นอกจากเส้นทางเดินเทรลแล้วหมู่เกาะแฟโรยังมีหมู่บ้านสุดอันซีนอยู่ห่างไกลอีกหลายแห่ง ที่แรกที่เราจะไปคือชูโนวิก แต่ก่อนเราจะถึงหมู่บ้านเราผ่านน้ำตกฟอสซ่า อีกหนึ่งน้ำตกชื่อดังอยู่ติดถนนแบบนี้ แล้วก็เหมือนมีแค่แป้งกับจอร์จมาเที่ยวกัน2 คนเหมือนเดิม น้ำตกมี 3 ชั้นนะครับ สามารถจะเดินขึ้นไปที่ชั้น 2 ได้ แต่จอร์จกับแป้งอยู่แค่ชั้นที่ 1 ก็ได้สัมผัสความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้แล้ว และแน่นอนมาเจอน้ำตกก็ไม่พลาดที่จะถ่ายภาพแบบลากชัตเตอร์ สร้างน้ำฟุ้งๆแบบนี้ เดินทางต่อเข้าไปที่หมู่บ้านชูนูวิกครับ ทางเข้าหมู่บ้านต้องลัดเลาะไปตามถนนเลียบภูเขา เลนเดียวสวนกันไม่ได้ ต้องคอยสังเกตสัญญาณไฟให้ดี จุดเด่นของหมู่บ้านนี้คือมีน้ำตกด้านหลังหมู่บ้าน ขนาบ2 ข้างด้วยภูเขาสูง โค้งเว้าเข้ามาแบบนี้ มีชายหาดทรายดำเล็กๆ อยู่ด้านหน้าของหมู่บ้าน มองออกไปเห็นหินกลางทะเลอยู่คู่กันเหมือนเสาที่มีคนไปปักเอาไว้ แต่มันเป็นธรรมชาติที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่
จอร์จเมื่อกี้บ้างไปอ่านป้ายมา เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ที่สุดในแฟโรไอซ์แลนด์ เพราะว่า เพราะว่าเขาไปเจอหลุมศพของไวกิ้ง เขาก็เลยเชื่อว่ามันก็เลยเป็นที่ที่ตั้งแต่ First Viking มาย้ายมาถิ่นฐานมาอยู่นี่เลย อ๋อ หมู่บ้านสุดท้ายอยู่ไม่ไกลจากชูโนวิกครับ ชื่อว่าหมู่บ้านแซกซุน มีคนอาศัยอยู่แค่ 11 คนเท่านั้น แล้วก็มีวิวน้ำตกอยู่หลังหมู่บ้าน ฉากหน้าเหมือนเป็นทะเลสาบในหุบเขา แต่ที่จริงก็คือน้ำทะเลจากมหาสมุทรแอตแลนติกที่ผ่านช่องเขาแคบๆเข้ามาขังที่นี่ เมื่อกี้เดินไปดูตรงโบสถ์ เป็นไง เขาบอกว่าโบสถ์ปิด ก็เพราะว่าพวกพฤติกรรมนักท่องเที่ยว ที่ไม่เคารพสถานที่ บอกว่าชาวบ้านที่นี่แบบดุเพราะว่าอาจจะถูกลุกล้ำความเป็นส่วนตัว แต่เราบ้างก็เห็นป้าย no drone ด้วยนะ แต่ว่า มีคนบิน ชาวเอเชียท่านหนึ่ง บินโดรนจอร์จซึ่งไม่ใช่จอร์จบ้างรู้ เราก็ไม่บินเราก็เคารพกฎ ใช่ น่าจะมีแค่ตรงเนี้ยที่มันดูแบบเป็นคาเฟ่ต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบขายตั๋วขึ้นมาเพื่อจะถ่ายรูปวิวพอยต์ ต้อนรับนักท่องเที่ยวอะไรก็คือเก็บตังค่ะ ไม่แต่จริงๆตรงนั้นน่ะมันมีชาวบ้านคนจริง ๆ ที่เขาอยู่แบบยู่ อันนี้เหมือนแบบสร้างขึ้นมาเลย ก็โชคดีได้วิวพอยต์สวย แต่ก็เงียบดี เดี๋ยวมีน้ำตกใช่ปะแล้วมีอันเนี้ยจริงๆมันเหมือนเป็นคอกแกะนะจอนเพราะว่าแป้งเห็นแกะออกมา สวยเลย แล้วเราจะนั่งคุยตากฝนกันทำไมเนี่ย อ้าวจะบอกที่นี่ฝนตกทั้งวัน ไป แป้งกับจอร์จใช้เวลาบนหมู่เกาะแฟโร 5 วัน 4 คืน ก็เก็บไฮไลท์ได้เกือบครบ เรากลับไปพร้อมกับคำถามที่ว่า จะมีที่ไหนเข้าถึงง่าย แต่เงียบสงบ นักท่องเที่ยวน้อยเท่ากับที่นี่อีกไหม จอร์จกับแป้งเลยได้ข้อสรุปว่าความไม่แมสของหมู่เกาะแห่งนี้นี่แหละ ที่ทำให้มันไม่เหมือนใคร และควรค่าต้องมาเยือนสักครั้ง ให้เสียงภาษาไทยโดยวราวิชชิมณี และแป้งเอง ฮู้ฮู้